สวัสดีครับเราฟุกซังนะครับทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นมีหลายคนสงสัยนะครับว่างานเป็นยังไงเราทำงานอะไรงานของเราก็คืองานหุ้มฉนวนนะครับเราจะมาแนะนำคร่าวๆให้ดูนะครับเป็นวิดีโอสั้นๆงานเราก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือคาบเช้าครับเตรียมชิ้นงานเพื่อที่จะไปทำที่หน้างานจริงบนเรือนะครับงานเราทำในเรือคอนเทนเนอร์เรือส่งสินค้าเรือขนน้ำมันนะครับงานคาบเช้าก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนี่ต่อด้วยคาบบ่ายนะครับเราจะเข้าเรือกันเราทำที่หน้างานจริงขึ้นบันไดนะครับบันไดคือเยอะมากนี่ทักทายก่อนเริ่มงานนะครับเข้างานแล้วนะครับเนี่ยเริ่มตัดชิ้นงานเพื่อไปประกอบเนี่ยครับหน้างานเราประมาณนี้หลังจากทำงานเสร็จแล้วก็ขึ้นมารับลมนะครับนี่บรรยากาศบนเรือนะครับเนี่ยจะถึงเวลาเลิกงานแล้วนี่เลิกงานแล้วนะครับงานของเราประมาณนี้เลยทุกคน